อนปีนี้เขาบอกไม่ไหวแล้วอ๋อเราอยู่ล่างยากอ๋อในการที่มา2 คนคนนึงถอนตัวไปแล้วทำงานเหลือคนเดียวไม่เอาของเบตา โอ้ ดิน โหนี่ เอาเบตาดินไปเลยดีกว่า ดีไม่แสบ นี่ครับเมื่อกี้พลาดพลั้งไปนิดนึง โอ้ ยัง ไม่แสบไม่แสบเป็นน้ำเลยเล็บเหรอ พี่กระโดดหนะครับ มึงค่ายาได้โหดมากเลยมาก เฮ้ยเล็บ เอาด้วยที่เขา ถ้าเล็บอย่างนี้นะมีพัตเตอร์ไหมเอาพันปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันพัตเตอร์พันปิดไว้ก่อนเล็บอ่ะจ่าใจนี่ผ้าก็ได้ไม่ดีผ้าลูก เป็นไรมั้ง เดี๋ยวไปดูที่แคมป์ ไปที่แคมป์ไปที่แคมป์ พี่โดนอะไรมาครับพี่ อันนี้พี่เอามาหมด ใช้อะไรครับไม่มีหินครับหินนี่มีหินเจาะเข้าไปครับเป็นรู อ๋อมีหินเจาะด้วยครับ มีหินเจาะเข้าไปครับ คอยไหมโอ้ย้อยๆไม่ใช่เลือดนะยา แล้วส่วนนี้ก็คือเล็บฉีกเมื่อกี้ครับลื่น เลยฉีกเลยครับ ดูดส่วนอันนี้ผมเห็นว่าหินมันขวางอยู่ก็เลยเตะมันไม่ใช่ ไม่ว่างๆเอาขาถูหินเล่น ไม่เป็นไรครับ โอเค เดินทางต่อ เราไปที่แคมป์ รองเท้าขาดไปแล้วครับ1 คน ครับ คนเจ้าเก่าครับ ผมเองครับ